สวัสดีครับท่านผู้ฟังในโลกของการล่าสัตว์ร้ายในป่าดงดิบอาจน่ากลัวแต่สำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราการล่าเป้าให้ทันปิดยอดสิ้นเดือนก็น่าสะพรึงกลัวไม่แพ้กันโดยเฉพาะเซลแมนที่ต้องขับรถตระเวนไปตามเส้นทางแปลกถิ่นเพียงลำพังค่ำไหนนอนนั่นคำเตือนชื่อบุคคลและสถานที่ในเรื่องนี้เป็นนามสมมุติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเรื่องราวในคืนนี้คือประสบการณ์ตรงของเก่งเซลล์ขายเครื่องกรองน้ำฝีมือดีผู้เชื่อมั่นว่าไม่มีลูกค้าคนไหนที่เขาปิดการขายไม่ได้จนกระทั่งคืนหนึ่งเขาได้เจอกับเจ้าถิ่นที่ไม่ต้องการสินค้าแต่ต้องการอย่างอื่นเป็นข้อแลกเปลี่ยนขอเชิญรับฟังเรื่องราวโรงแรมไม้ปลายทางเปลี่ยวนาฬิกาบนคอนโซลรถเก๋งคันเก่าบอกเวลาตี 1กว่าเก่งถอนหายใจยาวเหยียบคันเร่งส่งรถคู่ใจฝ่าความมืดของถนนสายรองในจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานท้ายรถของเขาอัดแน่นไปด้วยกล่องสินค้าและเอกสารสัญญาที่ต้องรีบไปเซ็นกับลูกค้าในอำเภอถัดไปให้ทันเช้าตรู่ร่างกายของเขาล้าจนถึงขีดสุดกาแฟกระป๋องที่3หมดฤทธิ์ไปนานแล้วเปลือกตาหนักอึ๋งเหมือนถูกถ่วงด้วยตะกั่วสัญชาตญาณนักขายบอกเขาว่าต้องพักก่อนที่รถจะพุ่งลงข้างทางแสงไฟนีออนสีชมพูซีดๆวูบผ่านหางตาป้ายหมายเก่าเขียนด้วยสีน้ำมันลอกๆว่าบ้านพักสุขสบายรีสอร์ทเก่งแตะเบรกทันทีเลี้ยวรถเข้าไปในซอยลูกรังแคบๆสองข้างทางเต็มไปด้วยดงกล้วยที่ใบไหวลู่ลมราวกับมือที่กวักเรียกรีสอร์ทแห่งนี้เป็นเรือนไม้ชั้นเดียวเรียงติดกันสภาพเหมือนสร้างมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อสีไม้ดำคล้ำเพราะตากแดดตากฝนมานานปีเงียบเชียบไร้ซึ่งรถลูกค้าคนอื่นห้องว่างไหมป้าเก่งตะโกนถามหญิงชราร่างท้วมที่นั่งสับงกอยู่ในป้อมยามเล็กๆป้าคนนั้นเงยหน้าขึ้นมาใบหน้าขาววอกด้วยแป้งร่ำตัดกับริมฝีปากที่เคี้ยวหมากจนแดงฉานแกไม่พูดยื่นกุญแจที่มีพวงกุญแจพลาสติกสีเหลืองกรอบให้300ห้องสุดท้ายริมสุดนู่นเสียงแกแหบพร่าเหมือนวิทยุคลื่นแทรกเก่งรับกุญแจมาขับรถไปจอดหน้าห้องริมสุดบรรยากาศรอบห้องเย็นเยือกผิดปกติทั้งที่อากาศข้างนอกร้อนอ้าวๆเขาไขกุญแจลูกบิดที่ฝืดสนิมกลิ่นเสียงแกรกดังบาดหูในความเงียบภายในห้องมีเพียงเตียงไม้สักเก่ากร่อนฟูกที่ยุบตัวเป็นหลุมตรงกลางและตู้เสื้อผ้าไม้บานใหญ่ที่กระจกหน้าตู้ร้าวเป็นทามยาวกลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นลูกเหม็นลอยมาเตะจมูกทันทีที่เปิดประตูแต่สำหรับเซลแมนที่นอนมาแล้ว101ย่านน้ำอย่างเก่งแค่นี้ถือว่านอนได้ขอแค่แอร์เย็นเป็นพอเขาโยนกระเป๋าเสื้อผ้าลงบนเก้าอี้ถอดรองเท้าหลังที่กัดเท้ามาทั้งวันออกแล้วทิ้งตัวลงนอนบนเตียงโดยหารู้ไม่ว่าใต้เตียงนั้นมีบางสิ่งรอคอยอยู่ตี 3เวลาอาถรรพ์เก่งสะดุ้งตื่นเพราะเสียงกุกกักดังมาจากปลายเตียงกึกกึกเหมือนเสียงเล็บเคาะไม้เป็นจังหวะสม่ำเสมอเก่งหรี่ตามองฝ่าความมืดแสงไฟสลัวจากเสาไฟด้านนอกลอดผ่านม่านเข้ามาพอให้เห็นเงาลางๆเขานึกว่าหนูหรือแมวหลงเข้ามาชิวไปเขาไล่ตามความเคยชินพลิกตัวจะนอนต่อแต่ทันใดนั้นกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงก็พุ่งเข้ากระแทกจมูกมันไม่ใช่กลิ่นหนูตายแต่มันเหมือนกลิ่นเนื้อสดที่ถูกทิ้งไว้กลางแดดจนขึ้นอืดและที่สำคัญเสียงเคาะนั้นหยุดไปแล้วเปลี่ยนเป็นเสียงหายใจครืดฮ่าครืดฮ่าเสียงลมหายใจดังรดต้นคอเก่งตัวแข็งทื่อขนแขนลุกชันราวกับถูกไฟช็อตสัญชาตญาณบอกให้ลุกหนีแต่ร่างกายกลับขยับไม่ได้ผีอำเขาคิดในใจพยายามสวดมนต์บทที่นึกออกแต่ลิ้นกลับแข็งจุกปากเงาดำร่างหนึ่งค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาจากตู้เสื้อผ้าปลายเตียงไม่ใช่การเดินออกมาแต่เป็นการเลื้อยออกมาร่างนั้นบิดเบี้ยวผิดรูปแขนขายาวเก้งกางเหมือนแมงมุมผิวหนังดำเกรียมหลุดลุ่ย
มันค่อยๆคลานขึ้นมาบนเตียงฟูกยุบยวบลงตามน้ำหนักตัวที่กดทับเก่งเบิกตาโพลงหัวใจเต้นเร่ารัวเหมือนกรองฉึกร่างนั้นคลานขึ้นมาคร่อมร่างเขาไว้ใบหน้าที่เละเทะยื่นเข้ามาใกล้จนสัมผัสได้ถึงไอเย็นเยือกมาขายอะไรเสียงกระซิบนั้นฟังดูเหมือนเสียงคนสำลักน้ำเก่งรวบรวมสติเฮือกสุดท้ายจิตวิญญาณนักขายที่ถูกฝึกมาให้เจรจาได้ทุกสถานการณ์สั่งการสมองผมมาดีพรุ่งนี้จะทำบุญไปให้เขาเข็นเสียงรอดไรฟันออกมาร่างนั้นแสยะยิ้มกว้างจนเห็นฟันสีดำซี่แหลมคมกูไม่เอาบุญกูจะเอามึงมือที่แห้งกรางเหมือนกิ่งไม้คว้าหมับเข้าที่ลำคอของเก่งแรงบีบมหาศาลกดลงมาจนเขาหายใจไม่ออกเก่งดิ้นพลาดมือควานสเปะสปะไปที่หัวเตียงขวาโคมไฟเซรามิกหนักอึ้งได้ก็ฟาดเปรี้ยงเข้าไปที่ร่างนั้นเต็มแรงเพลงเสียงโคมไฟแตกกระจายร่างเงาผงะถอยหลังเก่งหลุดจากพันธนาการเขาไม่รอช้ากระโจนลงจากเตียงขวากุญแจรถวิ่งพุ่งชนประตูห้องออกไปโดยไม่หันกลับมามองเก่งวิ่งเท้าเปล่าไปที่รถมือสั่นเธอจนเสียบกุญแจผิดถูกเสียงกรีดร้องโหยหวนดังไล่หลังมาจากห้องพักมึงจะไปไหนกลับมาเครื่องยนต์รถสตาร์ทติดเสียงดังกระหึ่มเก่งเข้าเกียร์ถอยหลังเหยียบคันเร่งมิดล้อรถบดกับหินคลุกดังสนั่นรถพุ่งถอยออกมาชนถังขยะล้มระเนระนาดเขาหักพวงมาลัยกลับรถแล้วพุ่งทะยานออกจากรีสอร์ทนรกแห่งนั้นเขาขับรถเตลิดเปิดเปิงไปไกลกว่า20กิโลเมตรจนเจอแสงไฟของร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันใหญ่เก่งจอดรถวิ่งเข้าไปในร้านสะดวกซื้อด้วยสภาพเหงื่อท่วมตัวหน้าซีดเผือดพนักงานกะดึกมองเขาด้วยสายตาตื่นตะลึงเมื่อเก่งก้มลงมองตัวเองเขาเห็นรอยช้ำสีเขียวคล้ำเป็นรูปนิ้วมือ5 นิ้วประทับแน่นอยู่รอบคอและที่น่ากลัวกว่านั้นที่ข้อเท้าของเขามีเส้นผมยาวสลวยสีดำสนิทพันแน่นอยู่เป็นกระจุกรุ่งเช้าเก่งสอบถามชาวบ้านแถวนั้นทุกคนต่างทำหน้าเลิกลักเมื่อเขาเอ่ยชื่อบ้านพักสุขสบายยายขายข้าวแกงคนหนึ่งกระซิบเล่าให้ฟังว่ารีสอร์ทนั้นร้างมา5 ปีแล้วหลังจากเกิดเหตุเซลแมนคนหนึ่งถูกฆ่าชิงทรัพย์หมกศพไว้ในตู้เสื้อผ้าห้องริมสุดและวิญญาณของเขาก็ยังคงวนเวียนคอยถามหาคนแปลกหน้าว่ามาขายอะไรเพื่อหวังจะหาตัวตายตัวแทนท่านผู้ฟังครับบางครั้งที่เรามุ่งมั่นกับการทำงานหลงไหลในตัวเลขและยอดขายจนลืมระวังภัยรอบตัวอาจพาเราไปสู่การปิดการขายสุดท้ายที่เราต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันหากคืนนี้คุณต้องนอนค้างอ้างแรมในที่ต่างถิ่นแล้วได้ยินเสียงเคาะหรือรู้สึกว่าเตียงมันยวบย่าผิดปกติอย่าเพิ่งรีบลุกไปดูนะครับลองหลับตาแล้วถามตัวเองดีๆว่าคุณพร้อมจะเจรจากับลูกค้าที่มาจากโลกวิญญาณหรือเปล่าสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ